นี่แปลว่านกปากใต้ครับทุดรวยเช่นครับลองดูครับเป็นแบบไหนครับชอบเป็นลูกกาครับมีมาติดเอกด้วยตัวเล็กๆครับลองดูครับขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับโอ้ขึ้นดีครับเปิดบังเดียวเลยครับรุ่งแล้วครับเนี่ยครับขึ้นแล้วครับแต่ชอบมาแล้วครับแต่ชอบปล่อยเลยนะครับขึ้นแล้วครับรุ่งรีบเลยครับขึ้นดีครับตัวรอยเส้นครับไม่มุ่นกับลมแรงครับ